ิตภัณฑ์อีโดโลเป็นไอดอลได้ในแบบของคุณจะ C หรือ B12 ก็ต้องยันฮีวิตามินวอเตอร์เครื่องดื่มประจำบ้านท่านคะหนูมาแก้บนค่ะที่หนูเคยขอเอาไว้อะค่ะว่าขอให้ความรักดีๆเกิดขึ้นในชีวิตสักครั้งเนี่ยหนูได้มาแล้วนะคะมันดีจริงๆค่ะท่านแต่เฮ้ยเป็นห่วงไม่อยากให้มาคนเดียวก็เลยตามมาดูแลกล่องนึงค่ะจะกินจริงๆเหรออืมกินได้ไม่ตายหรอก20จ้ะได้จ้ะวันนั้นเราไปกันไม่ครบเลยนะแพ้ไว้อีกตั้งหลายล้านแน่อยากไปไหมล่ะไม่อ่ะเราไม่อยากทำตามแพลนเราแค่อยากเดินโง่ๆไปเรื่อยๆเมื่อยตรงไหนก็นั่งอยากกินอะไรก็กินแล้วก็แค่อยากอยู่กับตัวเองบ้างเดี๋ยวอย่าหนีสิเราไม่ชอบคนเราแต่งงานกันอะมันไม่มีหรอกนะคำว่าอยากจะอยู่กับตัวเองอะนี้เราเหนื่อยนี่เราทำให้ขนาดนี้แล้วยังจะบอกว่าเหนื่อยอีกเหรอเราเหนื่อยใจอ่ะเราอึดอัดมิดีกับเรามากเลยนะดีจนเราโมโหตัวเองแล้วเนี่ยที่ไม่ชอบแล้วก็ไม่มีความสุขกับความดีนั้นเลยอ่ะเราเคยรู้บ้างไหมว่าเรารู้สึกยังไงบ้างอ่ะทุกวันนี้ใช้ชีวิตเหมือนอยู่กับกำแพงทำอะไรให้ไปเหมือนไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยอ่ะนี่เราก็คอยระวังตลอดเลยนะว่าเอ๋ยจะรู้สึกดีไหมจะพอใจไหมแต่นี่เหรอคือสิ่งที่เราได้กลับคืนมาแบบนี้เหรอเราว่ามันเยอะไปอ่ะมิสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมันครบหรือบูชาทำไมเราถึงสบายสบายกับความสัมพันธ์นี้ไม่ได้เลยอ่ะไม่ได้เราเคยทำแบบสบายสบายแต่พังตลอดเลยอ่ะตาจ้าฉันดูนอนไปมันทำไม่ได้แค่สองสามเดือนทำไมจะทำไม่ได้ล่ะมีความอดทนหน่อยสิมันไม่เกี่ยวกับความอดทนมันอดทนมานานแล้วมันไม่ได้เข้าใจไหมถ้าทำไม่ได้ก็ลงไปเลยลงไปให้หมดเลย
จะทำอะไรให้มันดีมันกลับกลายเป็นสิ่งที่ไม่ดีได้ยังไงรู้ไหมว่าเราไม่เคยทำอะไรให้ใครขนาดนี้เราไม่ไหวแล้วอะเราใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้วแม้แต่อีกวันเดียวแล้วไงอีกแม้แต่อีกชั่วโมงเดียวเราก็ทำไม่ได้แล้วไงอีกเราอึดอัดเบื่อเข้าใจไหมอะนี่อยากจะบอกว่าเลิกแต่ไม่กล้าใช่ไหมล่ะเห็นแก่ตัวว่ะนี่ขนาดเรายอมทุกอย่างเลยนะแล้วทำดีขนาดนี้ยังจะกล้าพูดอีกเหรอว่าอึดอัดแล้วไม่มีความสุขอ่ะอย่าคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำดีแล้วคนอื่นต้องมีความสุขดีจะคอนโทรลทุกอย่างแม้กระทั่งความรู้สึกของคนอื่นเลยเหรอนี่มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรออยู่กันแบบนี้ไม่ได้เลยใช่ไหมมันไม่แย่หรอกแต่ขอกลับไปตอนที่ยังไม่มีการมันดีกับใจกว่าเลิกใช่ไหมต้องให้พูดใช่ไหมอ่ะเป็นอะไรกับคำนี้มากป้าก็เราชอบความชัดเจนไงเราไม่ชอบบอกเลิกใครเออเราบอกเลิกเองเลิกไงเลิกกันในวงจรของความรักคนที่เคยผิดหวังมาตลอดไม่ได้หมายความว่าในอนาคตคุณจะไม่ทำให้คนอื่นผิดหวังนะเคยไม่ถูกรักก็ต้องเข้าใจว่าเราก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นผู้ที่ไม่รักได้เหมือนกันหวังบนความรักมันก็เป็นแบบนี้คาดเดาอะไรไม่ได้หรอกเฮ้ยความเอ๋ยเซ็งเลยพี่ไม่เป็นไรหรอกเอาจริงฉันหาบ้านใหม่ได้ทุกทีเราสามคนจะได้ไปอยู่ด้วยกันนะเอ้ยสับ bro สับ bro